นี่แหละครับข้อดีของการออกแบบพื้นบ่อปลาให้มันมีความลาดเอียงนะครับการที่พื้นบ่อปลาของเรามีความลาดเอียงจะช่วยให้ปั๊มน้ำของเรานี้ดูดน้ำออกจากบ่อปลาได้หมดมากกว่าพื้นบ่อปลาที่มันมีความสม่ำเสมอกันนะครับและอีกอย่างปลาที่เราเลี้ยงไว้ก็จะมาอยู่รวมกันไม่กระจัดกระจายไปทั่วบ่อซึ่งมันก็ง่ายเมื่อเรานำสวิงหรืออะไรมาตักปลาขึ้นจากบ่อมันช่วยให้งานของเรานั้นเสร็จได้ไวขึ้นนะครับสำหรับใครที่กำลังขุดบ่อปลาอยู่จะนำวิธีนี้ไปใช้กับบ่อปลาของท่านได้นะครับปลาเขาจะมาอยู่รวมกันจะไม่กระจัดกระจายไปทั่วบ่อนะครับสำหรับคอนี้ผมทำไว้อยู่2 จุดเนื่องจากมีขนาดคอที่มันยาวมากนะครับถ้าจะให้ดีเราควรทำจุดที่มันลาดเอียงนั้นไว้จุดเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาดูดน้ำออกทั้ง2 จุดนะครับสำหรับใครที่กำลังเลี้ยงปลาอยู่อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาก็ตอบคอมเมนต์กลับเข้ามาได้นะครับมีเวลาว่างผมจะตอบกลับทันทีนะครับหรือถ้าทำเป็นคลิปได้ผมก็จะทำเป็นคลิปอัพลงในช่อง ดังนั้นช่วยกดติดตามช่องของผมเป็นกำลังใจในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ